วิดีโอตัวที่แล้วผมได้สอนการแปลงโมเดล High Poly ไปเป็น Low Poly นะครับเพื่อทำเกม Asset นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้นะครับการแปลงโมเดลจาก Low Poly ไปเป็น High Poly ซึ่งผมจะพูดถึงการใช้ SUBD Workflow แบบปกติแล้วก็การใช้ Rematching Workflow นะครับซึ่งเป็น Workflow ที่ให้ความรวดเร็วมากกว่านะครับไปชมวิดีโอกันได้เลยนะครับโมเดลที่เราเห็นอยู่นะครับด้านซ้ายสุดจะเป็น Low Poly นะครับขึ้นโดยใช้ Boolean Workflow นะครับแล้วก็โมเดลชิ้นที่2นะครับผมจะแก้ Topology นะครับเพื่อใช้กับ SUBD Modifier ซึ่งเป็นTraditional Workflow ปกตินะครับและสุดท้ายนะครับจะเป็น Rematcher Workflow ซึ่งเราจะใช้ Modifier นะครับมาทำการ Rematch นะครับแล้วก็แปลงนะครับให้มันเป็น High Poly เพื่อนำเอาไปเบกนะครับกลับมาเบกรายละเอียดลงบนโมเดล Low Poly อีกทีหนึ่งนะครับอันดับแรกนะครับเวลาเราแปลงนะครับโมเดลนะครับจาก Low Poly ไปเป็นSUBD Workflow อย่างที่ผมเคยสาธิตให้ดูนะครับไปน่าจะเยอะเพียงพอแล้วนะครับเราต้องเสียเวลานะครับมากมายในการนะครับต่อ Topology นะครับเพิ่ม Support Edge นะครับแล้วก็ดู Edge Flow อะไรอีกมากมายนะครับเพื่อให้เรานะครับใช้ SUBD Modifier ออกมาแล้วผลลัพธ์เนี่ยดูไม่มีปัญหาแล้วก็ดูดีมากที่สุดอันนี้คือ Workflow ปกติที่ทุกคนใช้กันแต่มันมีข้อเสียตรงที่ว่าเราต้องใช้เวลากับมันอย่างเช่นผมแปลงจาก Low Poly ไปเป็นHigh Poly โดยผ่าน SUBD Workflow นะครับผมงานชิ้นเนี้ยผมใช้เวลาไปประมาณน่าจะ15นาทีนะครับแต่นะครับถ้าเราเปลี่ยนนะครับมาใช้เป็น Rematch Workflow นะครับ อาจจะลดเวลาเหลือเพียงแค่ไม่เกิน5นาทีก็ได้เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับวิธีการแปลงผมก็จะก๊อบปี้ตัว Low Poly ขึ้นมาก่อนนะครับเสร็จแล้วผมลบ Modifier ออกไปทั้งหมดนะครับอันดับแรกนะครับเราต้องMark Sharp หรือ Edge Crease นะครับในส่วนของ Edge ที่เราอยากจะให้คมนะครับซึ่งมันจะแตกต่างจากSUBD Workflow นะครับที่เราจะเพิ่ม Support Edge ลงไปเป็นแบบนี้นะครับเพิ่ม Support Edge อันนี้คือ Support Edge ก็คือเป็นตัวรั้งนะครับให้เวลาซับออกมาเนี่ยตรงเนี้ยขอบมันจะคมแต่ว่าใน Rematch Workflow นะครับเราจะทำการMark Sharp Edge Crease เอาไว้นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็เพิ่มนะครับ SUBD Modifier เพิ่มไป2ก็ได้แล้วก็เช็คดูว่านะครับมันมีปัญหาอะไรไหมนะครับที่สำคัญนะครับเราต้องติ๊กว่า Use Crease นะครับเพื่อให้ SUBD เนี่ยมันอ่านค่านะครับจากตัว Crease ตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยจะมีปัญหานิดหน่อยเพราะว่าTopology มันไม่ดีนะครับเราอาจจะ ลองเพิ่มนะครับให้มันต่อเส้นนะครับให้มันรั้งนะครับได้ดีขึ้นนะครับแล้วเราก็ลองเปิดโอเคปัญหาดีขึ้นแล้วเมื่อเราทำขั้นตอนนี้เสร็จนะครับเราจะเพิ่ม Rematch Modifier ลงไปนะครับอันดับแรกนะครับ Workflow นี้ผมต้องแจ้งไว้ก่อนว่าถ้าใครนะครับที่เครื่องไม่แรงพอนะครับโปรแกรมอาจจะค้างได้นะครับเพราะว่ามันต้องทำการ rematch โดยอ่าความหนาแน่นของตัว geometry เนี่ยมันจะเยอะมากนะครับและที่สำคัญนะครับผมลืมบอกไปในข้างต้นขนาดของตัวโมเดลนะครับไม่ควรจะใหญ่เกินนะครับเพราะว่ามันจะใช้เวลาคำนวณมากขึ้นนะครับเราอาจจะย่อลงมาให้เล็กเกือบเท่ากับโมเดลจริงนะครับในชีวิตประจำวันอย่างเช่นตัว
ปากกาเนี่ยเราก็พยายามลดขนาดเนี่ยลงมาให้เล็กลงให้เท่ากับปากกาจริงว่าอย่างเช่นมันกว้าง10เซนเนี่ยก็ให้ความกว้างเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆเคียงกับ10เซนเวลาเราใช้ Remesh Modifier เนี่ยมันจะคำนวณได้เร็วกว่านะครับโอเคเราเพิ่ม Remesh Modifier ลงไปเสร็จแล้วนะครับ Voxel Size นะครับอันนี้ผมปรับยูนิตเป็นเซนติเมตรนะครับ Voxel Size ที่ผมจะใช้ผมก็ลองใส่ไปจุด 0.1 ก่อนเราเริ่มเห็น detail ขึ้นมาแล้วนะครับแล้วเราก็ค่อยๆลดลงไปนะครับเป็น 0.05อ่า0.05แล้วก็กดติ๊ก Smooth Shading นะครับเราสามารถลดลงไปได้อีกนะครับ 0.03 ให้เห็น detail ตรงขอบนะครับว่าตัว Edge Highlight เนี่ยมันออกมาดูดีนะครับผมเปิด Topology ดูเห็นไหมครับอันนี้ Remesh Workflow คือเราไม่ได้สนใจนะครับเรื่องของ Topology เพียงแค่ว่าเราแปลงชิ้นงานจาก Low Poly ไปเป็น High Poly เพื่อที่จะเก็บ Edge Highlight พวกนี้นะครับเพื่อนำไปเบกในโปรแกรมอื่นนะครับลงเป็น Low Poly นะครับนอกเหนือจากนี้นะครับ Remesh Modifier เราจะต้องใส่อีกตัวหนึ่งคือเป็น Smooth Corrective นะครับตัว Smooth Corrective นะครับเราจะปรับค่าตรงช่อง Smooth Type นะครับเป็น Length Weight นะครับแล้วก็ Tick Only Smooth นะครับเสร็จแล้วนะครับตัว Factor ผมตั้งเป็น 0.5 ก่อนแต่ค่า Repeat นะครับตั้งไปสัก150นะครับเพื่อให้ Modifier มา Repeat เราก็จะเห็นได้ว่าตัวขอบต่างๆเนี่ยมันดูซอฟต์ลงเพราะว่ามันโดน Smooth ไปนะครับเราสามารถปรับค่า Factor นะครับให้ลงมาเหลือ 0.3 แล้วก็รอมันคำนวณก่อนนะครับแล้วก็ดูผลลัพธ์นะครับถ้าสมมุติขอบมันสมูทไปเราก็ยังสามารถลดค่า Factor ลงมา 0.2 ได้อีกและที่สำคัญนะครับตัว Voxel Size นะครับเราสามารถลดได้อีกนะครับเพื่อให้มันมีความหนาแน่นมากขึ้นฉะนั้นไอ้ตัวขอบเนี่ยมันก็จะคมมากขึ้นแต่ถ้ายิ่งลดอาจจะเห็นได้ว่ามันโปรแกรมมันเริ่มค้างแล้วเพราะว่ามันจะใช้เวลาคำนวณเยอะนะครับเราจะปรับค่าอยู่2ตัวเนี้ยให้มันสมดุลกันนะครับสมมุติว่าผมโอเคแล้วกับชิ้นงานตัวนี้นะครับก็คืออันนี้คือ Low Poly เป็น High Poly ตัว Base Mesh นะครับมันก็จะเหมือนกันทุกประการนะครับเพียงแค่ว่าเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะไม่มี Edge Highlight เราก็จะเบกนะครับ Detail นะครับ Edge Highlight พวกเนี้ยมาใส่ลงใน Low Poly เห็นไหมครับตัวนี้เนี่ยมันใช้เวลานะครับในการแปลงจาก Low Poly ไปเป็น High Poly แค่แป๊บเดียวเท่านั้นเราก็จะได้ชิ้นงานพร้อมใช้แล้วก็ผลลัพธ์นะครับเมื่อเทียบกับSUBD นะครับมีความแตกต่างกันไม่เยอะนะครับเพียงแค่ว่าเราต้องดูนะครับอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยผมมีการปรับเรียบร้อยแล้วให้ดูพยายามปรับให้ผิวเนี่ยมันสมูทที่สุดเพื่อเวลาเราเบกดีเทลลง Low Poly มันจะเกิดปัญหาน้อยที่สุดนะครับอันนี้คือหลักการนะครับและที่สำคัญนะครับRemesh Workflow เราสามารถ Copy นะครับตัว Modifier ทั้งหมดนะครับอย่างเช่นอันนี้คือ Low Poly นะครับ Low Poly ผมเปิดตัวนี้ก็ได้นะครับลบไปให้หมดเลยลบไปหมดเสร็จแล้วนะครับผมก็แค่เลือกชิ้นงานตัวนี้นะครับแล้วก็เลือกตัวนี้แล้วก็ Ctrl L Copy ต้องเลือกเดี๋ยวก่อนผมเลือกผิดต้องเลือกอันนี้ก่อนแล้วก็เลือกตัวนี้แล้วก็ Ctrl L Copy Modifier นะครับเสร็จแล้วครับง่ายๆเลยเราสามารถใช้ค่าเดียวกันเนี่ยแหละครับเอาไป Copy Modifier ไปแปะลงบนชิ้นงานตัวอื่นได้ทันที
อันเนี้ยคือข้อดีเท่ากับว่าเราเพียงแค่เซต modifier แค่ครั้งเดียวหรือเราพอเราไปแปะแล้วเนี่ยกับชิ้นงานตัวอื่นเราอาจจะมีทำการเซตอีกนิดหน่อยแต่ว่าเราไม่ต้องไปยุ่งกับเรื่องของ topology เลยเพียงแค่เราต้องอย่าลืมedge crease เอาไว้นะครับอย่าลืม edge crease เอาไว้ในขอบที่อยากให้คมแค่เนี้ยแหละแล้วเราก็ copy modifier ลงมาแปะได้เลยเพื่อลดเวลาในการทำงานนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ